พอเข้าเกมมาแล้วนะครับให้สุ่มให้ได้แมปนี้นะครับผมนี่นะครับแมป Forgotten Temple นะครับแมปนี้เราต้องว่ายน้ำหากุญแจนะครับแล้วก็ต้องหลบปลาฉลามด้วยนะครับนี่นะครับผมเจอแล้วเก็บเลยเรียบร้อยนะครับผมต่อไปให้ฆ่าตัวตายหรือว่ารอจนเกมจบก็ได้นะครับได้กุญแจมาแล้วนะครับให้เดินขึ้นมาบนนี้แล้วก็เข้าไปในนี้เลยนะครับนี่นะครับข้างในนี้เข้ามาแล้วนะครับลืมบอกอีกอย่างหนึ่งให้กดตรงนี้นะครับตรง2ขีดนี้กดไปจะขึ้นว่า not paying นะครับต่อไปนะครับผมให้กระโดดอ็อบบี้นะครับจนไปถึงฝั่งโน้นนะครับผมใครไม่เข้าใจว่ากระโดดไปทางไหนบ้างให้มาตามผมเลยนะครับนะครับถึงแล้วแล้วก็เดินไปเก็บเลยนะครับนี่นะผมได้แล้วมันจะขึ้นขอแสดงความยินดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ